มีแบตเตอรี่ใส่แล้วล่วงเองตลอดจะมาบอกเคล็ดลับกันนะคะว่าวันนี้ทำยังไงให้มันไม่ล่วงแล้วนะคะก็จะเจอหนอตัวผู้กับตัวเมีย2ชุดเอาไว้ใส่ขั้วบวกขั้วลบนั่นเองใส่แบบปกตินะคะเหมาะกับการวางแนวตั้งเนาะแต่ถ้าอยู่บอกเอียงล่ะเบิกอุปกรณ์เสริมมีหลอดกับกรรไกรนะคะตัดแบ่งให้ขนาดพอดีแล้วใส่ยัดเข้าไปได้เลยตรงนี้นะคะวางหลอดเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่น็อตทีหลังมันจะสะดวกขึ้นเนาะแล้วพอมันติดเนี่ยมันก็จะไม่มีทางล่วงลงมาเห็นไหมฝั่งนู้นไม่ล่วงลงมาเลยทั้งที่เอียงขนาดนั้นนะคะนำเทคนิคนี้แชร์ไปบอกต่อเพื่อนๆกันได้นะคะ